บทที่1ฉันคิดว่าเราควรหาที่จอดรถเร็วๆนี้แอนนาฉันคิดว่าเราควรหาที่จอดรถเร็วๆนี้ที่นี่มีคนพลุกพล่านกันเธอคุณพูดถูกจอห์นมาจับตาดูที่จอดรถหรือพื้นที่บนถนนกันเถอะฉันเห็นที่จอดรถข้างหน้าเราควรไปที่นั่นหรือไม่ฟังดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ดีจอห์นโรงจอดรถมักจะมีพื้นที่ว่างมากมายจริงนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยในการทิ้งรถในขณะที่เราสำรวจพื้นที่ อย่าลืมตรวจสอบราคาที่จอดรถและข้อจำกัดเวลาใดๆก่อนที่เราจะจอดรถความคิดดีแอนนาเราไม่ต้องการความประหลาดใจใดๆเมื่อถึงเวลาออกไปดูเธอมีที่ว่างอยู่ใกล้ทางเข้าไปกันเถอะสมบูรณ์แบบระมัดระวังขณะขับรถเข้าไปในสถานที่ฉันจะช้าและระวังคนเดินเท้าและยานพาหนะอื่นฮะทำได้ดีแอนนาคุณจอดรถได้อย่างสมบูรณ์แบบขอบคุณจอห์นการทำงานเป็นทีมทำให้ง่ายขึ้น ตอนนี้เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้จดจำระดับที่จอดรถหรือส่วนของเราเพื่อให้เราสามารถค้นหารถในภายหลังฉันจะถ่ายภาพป้ายหรือจดบันทึกบนโทรศัพท์ของฉัน ความคิดที่ยอดเยี่ยมมันง่ายที่จะลืมว่าเราจอดที่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่วุ่นวายเอาล่ะรถของเราจอดอย่างปลอดภัยตอนนี้เรามาไปสนุกกับเวลาของเราโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมัน แน่นอนแอนนามาสำรวจและมีวันที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ ฉันตื่นเต้นจอห์นมาใช้เวลาของเราให้ดีที่สุดที่นี่กันเถอะออกไปกันเถอะขอให้สนุกแอนนาคุณด้วยจอห์นมาพบกันที่นี่ในภายหลังแล้วขับกลับบ้านด้วยกัน ฟังดูเหมือนแผนแอนนาพบกันในไม่กี่ชั่วโมงเจอกันเร็วๆนี้จอห์นสนุกกับตัวเอง บทที่2การนอนหลับของคุณเป็นอย่างไรเมื่อเร็วๆนี้ เฮ้แอนนาการนอนหลับของคุณเป็นอย่างไรเมื่อเร็วๆนี้คุณนอนหลับได้ดีหรือไม่สวัสดีจอห์นขอบคุณที่ถามโดยรวมแล้วฉันนอนหลับค่อนข้างดีแล้วคุณละ่ะเป็นเรื่องดีที่ได้ยินแอนนาฉันมีปัญหาในการนอนหลับเมื่อเร็วๆนี้โอ้ฉันขอโทษที่ได้ยินอย่างนั้นจอห์นคุณเคยลองเทคนิคใดๆที่จะช่วยให้คุณผ่อนคลายก่อนนอนหรือไม่ ฉันพยายามสร้างกิจวัตรก่อนนอนฉันอ่านหนังสือและฟังเพลงที่สงบก่อนปิดไฟนั่นเป็นความคิดที่ดีจอห์นการสร้างกิจวัตรสามารถส่งสัญญาณร่างกายของคุณว่าถึงเวลาที่จะหยุดลง ฉันหวังว่ามันจะช่วยได้ฉันยังต้องสร้างสภาพแวดล้อมการนอนหลับที่สะดวกสบายเช่นทำให้ห้องมืดและเย็น นั่นก็สำคัญเช่นการจรสภาพแวดล้อมการหลับที่สะดวกสบายและเอื้ออำนวยสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ฉันเห็นด้วยฉันยังพยายามจำกัดเวลาหน้าจอของฉันก่อนนอนมันควรจะช่วยในการนอนหลับได้เร็วขึ้น นั่นเป็นกลยุทธ์ที่ดีแสงสีน้ำเงินจากหน้าจอสามารถขัดขวางรูปแบบการนอนหลับของเราได้การอ่านหนังสือแทนเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ข้าพยายามอย่างนั้นด้วยมันเป็นความท้าทายเล็กน้อยที่จะทำลายนิสัย แต่ฉันมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงการนอนหลับของฉัน ฉันภูมิใจในตัวคุณจรต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงแต่ฉันแน่ใจว่า
คุณจะเห็นการปรับปรุงในไม่ช้าขอบคุณแอนนาฉันขอขอบคุณการสนับสนุนของคุณแล้วคุณหลักเคล็ดลับสำหรับการนอนหลับที่ดีหรือไม่ฉันพยายามกำหนดตารางการนอนหลับที่สม่ำเสมอเข้านอน และตื่นขึ้นมาในเวลาเดียวกันทุกวัน นั่นเป็นจุดที่ดีร่างกายของเราเจริญเติบโตตามกิจวัตรดังนั้นตารางการนอนหลับที่สม่ำเสมอสามารถช่วยควบคุมนาฬิกาภายในของเราได้ แน่นอนฉันยังพบว่ามีประโยชน์ในการมีส่วนร่วมในเทคนิคการผ่อนคลายเช่นการหายใจลึกๆ หรือยืดกล้ามเนื้อเบาๆก่อนนอน ฉันจะลองเทคนิคเหล่านั้นด้วยฟังดูเหมือนวิธีที่ดีในการสงบจิตใจและเตรียมตัวสำหรับการนอนหลับ ฉันหวังว่าพวกเขาจะทำงานเพื่อคุณจรโปรดจำไว้ว่าสิ่งสำคัญคือต้องอดทนกับตัวเอง และให้เวลาร่างกายของคุณปรับตัว ฉันจะทำเธอแอนนาขอบคุณสำหรับคำแนะนำนี่คือสำหรับพวกเราทั้งคู่ที่จะนอนหลับสบาย ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นจอห์นขอให้คุณพักผ่อนในคืนข้างหน้าระวัง คุณก็เช่นกันแอนนาความฝันแสนหวาน บทที่ 3 คุณมักจะจ่ายเงินอย่างไร เฮ้แอนนาคุณได้รับใบเรียกเก็บเงินของคุณแล้วหรือยัง คุณมักจะจ่ายเงินอย่างไรคุณใช้บัตรเครดิตหรือไม่ สวัสดีจอห์นใช่ฉันได้รับใบเสร็จแล้ว ฉันมักจะชำระเงินออนไลน์โดยใช้บัตรเครดิตของฉัน ฟังดูสะดวกคุณพบว่าการชำระเงินออนไลน์ได้ง่ายหรือไม่ แน่นอนเป็นกระบวนการที่รวดเร็ว และปราศจากความยุ่งยากฉันสามารถชำระเงินได้จากความสะดวกสบายของบ้านของตัวเอง ฉันกำลังพิจารณาเปลี่ยนไปใช้การชำระเงินออนไลน์เช่นกันดูเหมือนว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าการเขียนและส่งเช็ค มันเป็นจริงๆจอห์นด้วยการชำระเงินออนไลน์คุณสามารถหลีกเลี่ยงความยุ่งยากในการเขียนเช็คและรอให้มีการประมวลผล นั่นเป็นจุดที่ดีนอกจากนี้ยังสามารถติดตามการชำระเงินและดูประวัติการทำธุรกรรมออนไลน์ได้ง่ายขึ้น แน่นอนคุณสามารถเข้าถึงประวัติการชำระเงินของคุณได้ตลอดเวลา และมีบันทึกค่าใช้จ่ายที่ชัดเจน คุณมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในการชำระเงินออนไลน์หรือไม่ สิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังแต่เว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่มีเกตเวย์การชำระเงินที่ปลอดภัยเพียงตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ใช้แพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้และเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคุณให้ปลอดภัย ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้เป็นเรื่องดีที่รู้ว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยเพื่อปกป้องข้อมูลของเรา แน่นอนมองหาไอคอนล็อกหรือ HTTPS ในที่อยู่เว็บไซต์เสมอเพื่อให้แน่ใจว่ามีการเชื่อมต่อที่ปลอดภัย ขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนาฉันจะลองชำระเงินออนไลน์และดูว่ามันเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันแน่ใจว่าคุณจะพบว่ามันสะดวกเมื่อคุณจับมันไว้ ฉันหวังว่าเป็นเช่นนั้นขอบคุณที่แบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับการชำระเงินออนไลน์ ไม่มีปัญหาเลยจอห์นหากคุณมีคำถามใดๆหรือต้องการความช่วยเหลืออย่าลังเลที่จะถาม ฉันขอบคุณนั่นแอนนาคุณมีประโยชน์มากเสมอขอบคุณอีกครั้งยินดีที่จะช่วยจอห์นเราอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกันมาทำให้การจัดการบินของเราเป็นเรื่องง่าย แน่นอนแอนนานี่คือการชำระเงินที่ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นเชียร์
สวัสดีจอห์นขอให้คุณได้รับประสบการณ์การชำระค่าธรรมเนียมที่ปราศจากความเครียดระวัง บทที่ 4 พื้นที่เล่นเด็กใหม่ในสวนสาธารณะ แอนนาฉันได้ยินว่ามีพื้นที่เล่นเด็กใหม่ในสวนสาธารณะคุณเคยเห็นไหม ใช่จอห์นฉันเยี่ยมชมสวนสาธารณะเมื่อเร็วๆนี้ และพื้นที่เล่นของเด็กใหม่ก็ยอดเยี่ยม นั่นยอดเยี่ยมมาก พวกเขามีอุปกรณ์ประเภทใดให้เด็กๆเล่นได้ พวกเขามีชิงช้าสไลด์ยิมปาและแม้แต่กล่องทรายมันสนุกมากสำหรับเด็กทุกวัย ฟังดูน่าตื่นเต้นฉันแน่ใจว่าเด็กๆจะชอบใช้เวลาที่นั่นและมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม แน่นอนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย และสนุกสนานสำหรับเด็กๆในการวิ่งกระโดด และปล่อยให้จินตนาการของพวกเขาพุ่งขึ้น พื้นที่เล่นมีรั้วรอบรั้วหรือไม่ ฉันต้องการให้แน่ใจว่ามันปลอดภัยสำหรับเด็กสามารถเล่นได้อย่างอิสระ ใช่จอห์นพื้นที่เล่นมีรั้วรอบรั้วซึ่งเพิ่มความปลอดภัย และความสบายใจให้กับผู้ปกครอง นั่นน่าเชื่อถือสิ่งสำคัญคือต้องมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเล่นได้ แน่นอนความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเมื่อพูดถึงพื้นที่เล่นของเด็ก มีม้านั่งหรือพื้นที่นั่งเล่นในบริเวณใกล้เคียงเพื่อให้ผู้ปกครองผ่อนคลายในขณะที่จับตาดูลูกๆหรือไม่ ใช่พวกเขามีม้านั่งและโต๊ะปิกนิกรอบพื้นที่เล่นผู้ปกครองสามารถดูลูกๆได้อย่างสะดวกสบายขณะนั่งหรือเพลิดเพลินกับขนมขบเคี้ยว นั่นสะดวกผู้ปกครองสามารถหยุดพักและยังอยู่ใกล้พอที่จะดูแลลูก แน่นอนเป็นส่วนเสริมที่รอบคอบในการออกแบบพื้นที่เล่น ฉันดีใจที่พวกเขาสร้างพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้เด็กๆสนุกสนานและให้พ่อแม่พักผ่อน ฉันด้วยจอห์นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กที่จะมีสถานที่ที่พวกเขาสามารถเล่นและกระตือรือร้นได้ ฉันจะพาหลานสาวและหลานชายของฉันไปที่สวนเพื่อสำรวจพื้นที่เล่นใหม่อย่างแน่นอน พวกเขาก็จะรักมันจอห์นมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาที่จะสนุกและเผาผลาญพลังงาน ฉันรอคอยมันเลยขอบคุณที่แจ้งให้ฉันทราบเกี่ยวกับพื้นที่เล่นใหม่แอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันดีใจที่ฉันสามารถแบ่งปันข่าวที่น่าตื่นเต้นกับคุณได้เพลิดเพลินกับเวลาของคุณที่สวนสาธารณะ ขอบคุณแอนนาขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยม บทที่ 5 ฉันกำลังวางแผนที่จะปรุงสปาเกตตี้สำหรับมื้อค่ำคืนนี้ แอนนาฉันกำลังวางแผนจะทำสปาเกตตี้สำหรับมื้อค่ำคืนนี้คุณมีเคล็ดลับในการทำซอสสปาเกตตี้แสนอร่อยหรือไม่ แน่นอนจอห์นการทำซอสสปาเกตตี้แสนอร่อยนั้นเกี่ยวกับความสมดุลและรสชาตินี่คือสิ่งที่ฉันแนะนำ ยอดเยี่ยมฉันทุกคนหูขั้นตอนแรกคืออะไร เริ่มต้นด้วยการผัดหัวหอมสับและกระเทียมในน้ำมันมะกอกจนกลายเป็นกลิ่นหอมและโปร่งแสง เข้าใจแล้วหัวหอมและกระเทียมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเพิ่มรสชาติให้กับซอส ใช่พวกเขาก็คือเมื่อหัวหอมและกระเทียมสุกแล้ว คุณสามารถเพิ่มซอสมะเขือเทศหรือมะเขือเทศลงในหม้อ ฉันควรเพิ่มสมุนไพรหรือเครื่องเทศลงในซอสหรือไม่ แน่นอนการเพิ่มสมุนไพรอิตาเลียนโหระพาอเมริกันและโหระพาจะช่วยเพิ่มรสชาติคุณยังสามารถเพิ่มเกล็ดพริกแดงเล็กน้อยเพื่อความร้อนได้หากต้องการ
ฟังดูอร่อยฉันจะแน่ใจว่ามีสมุนไพรและเครื่องเทศเหล่านั้นพร้อม ยอดเยี่ยมปล่อยให้ซอสเคี่ยวสักครู่เพื่อให้รสชาติเข้าด้วยกันคุณสามารถเพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยเพื่อปรับสมดุลและความเป็นกรดของมะเขือเทศ การเคี่ยวซอสฟังดูสำคัญฉันควรปล่อยให้มันเคี่ยวนานแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเวลานานแค่ไหนแต่ฉันขอแนะนำให้เคี่ยวอย่างน้อย30นาทีถึง1ชั่วโมงเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด นั่นสมเหตุสมผลฉันจะวางแผนเพื่อให้ซอสมีเวลาเพียงพอที่จะพัฒนารสชาติ สมบูรณ์แบบก่อนเสิร์ฟคุณสามารถปรุงรสซอสด้วยเกลือและพริกไทยเพื่อลิ้มรส ฉันจะแน่ใจว่าได้ลิ้มรสและปรับเครื่องปรุงตามต้องการ นั่นเป็นแนวทางที่ดีและอย่าลืมปรุงบะหมี่สปาเกตตีตามคำแนะนำในแพ็กเกจ al dente มักเป็นพื้นผิวที่ต้องการ ฉันจะจับตาดูก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้แน่ใจว่าสุกถูกต้อง เมื่อก๋วยเตี๋ยวสุกแล้วให้เสด็จน้ำและผสมกับซอสคุณยังสามารถเติมด้วยชีสพาร์เมซานขูดก่อนเสิร์ฟ ยำฉันชอบเพิ่มพาร์เมซานชีสลงในสปาเกตตี้ของฉันมันเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ที่ดี มันเป็นอย่างแน่นอนและคุณมีอาหารจานสปาเกตตีโฮมเมดแสนอร่อย ขอบคุณมากสำหรับเคล็ดลับแอนนาฉันรอไม่ไหวที่จะลองทำมันในคืนนี้ ยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันแน่ใจว่าสปาเกตตีของคุณจะกลายเป็นที่ยอดเยี่ยมเพลิดเพลินกับการปรุงอาหารของคุณ ฉันจะทำเธอแอนนาและบางทีคุณอาจมาชิมกับฉันได้ไหม ฟังดูเหมือนแผนจอห์นฉันอยากลองสปาเกตตีโฮมเมดของคุณพบกันในภายหลัง พบกันเร็วๆนี้แอนนา บทที่ 6 ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการเข้าพักที่โรงแรม สวัสดีแอนนาฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการเข้าพักที่โรงแรมทุกอย่างเรียบร้อยไหม สวัสดีจอห์นขอบคุณที่ถามใช่ทุกอย่างเป็นไปได้ดีจนถึงตอนนี้โรงแรมค่อนข้างสะดวกสบาย มันดีที่จะได้ยินคุณมีปัญหาหรือข้อกังวลใดๆระหว่างการเข้าพักหรือไม่ ไม่จริงๆ เธอจอห์นพนักงานเป็นมิตรและช่วยเหลือห้องพักสะอาดและสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย นั่นยอดเยี่ยมมากมันจะผ่อนคลายเสมอเมื่อทุกอย่างราบรื่นระหว่างการเข้าพักในโรงแรม แน่นอนมันทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดสนุกและผ่อนคลายมากขึ้น คุณเคยลองร้านอาหารหรือรูมเซอร์วิสของโรงแรมหรือไม่ ใช่ฉันทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารเมื่อคืนแล้วอาหารอร่อยและบริการที่รวดเร็ว นั่นยอดเยี่ยมมากสะดวกในการมีร้านอาหารที่ดีภายในโรงแรม แน่นอนช่วยประหยัดเวลาและความพยายามโดยเฉพาะหลังจากการสำรวจหรือทำงานเป็นเวลานาน คุณมีโอกาสตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่นห้องออกกำลังกายหรือสระว่ายน้ำหรือไม่ ใช่จอนเช้าวันนี้ฉันไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำมันสดชื่นและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เป็นเรื่องดีที่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษเหล่านั้นเพื่อผ่อนคลายและกระตือรือร้นในระหว่างการเข้าพัก ฉันเห็นด้วยมันเพิ่มมูลค่าให้กับประสบการณ์โดยรวมและทำให้แขกมีความบันเทิง
คุณมีคำขอพิเศษหรือต้องการความช่วยเหลือจากพนักงานของโรงแรมหรือไม่ ไม่ฉันไม่มีคำขอเฉพาะใดๆ แต่ฉันขอผ้าขนหนูพิเศษ และพวกเขาได้รับการจัดส่งทันที เป็นเรื่องดีที่รู้ว่าพนักงานตอบสนองและใส่ใจกับความต้องการของผู้เข้าพัก แน่นอนการบริการลูกค้าของพวกเขาได้รับการยกย่องจนถึงตอนนี้ ฉันดีใจที่ได้ยินว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นสำหรับคุณที่โรงแรม ขอบคุณจอห์นโดยรวมแล้วมันเป็นการพักที่น่ารื่นรมย์ หากคุณต้องการอะไรหรือมีคำถามใดๆอย่าลังเลที่จะแจ้งให้ฉันทราบ ฉันจะทำได้จอห์นขอขอบคุณสำหรับข้อเสนอที่ดีของคุณฉันหวังว่าคุณจะมีวันที่ยอดเยี่ยม ยินดีต้อนรับคุณแอนนาเพลิดเพลินไปกับการเข้าพักที่เหลือและดูแล ขอบคุณจอห์นระมัดระวังด้วยลาก่อนบทที่ 7 คุณต้องการนั่งแท็กซี่ไปที่ร้านอาหารคืนนี้หรือไม่ สวัสดีแอนนาคุณต้องการนั่งแท็กซี่ไปที่ร้านอาหารคืนนี้หรือไม่ สวัสดีจอห์นฟังดูเหมือนความคิดที่ดีมันอาจสะดวกกว่าการขนส่งสาธารณะ ฉันเห็นด้วยการนั่งแท็กซี่จะช่วยประหยัดเวลาและเราจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหาที่จอดรถ แน่นอนนอกจากนี้เรายังสามารถผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับการขับขี่แทนที่จะนำทางผ่านการจราจร ฉันจะเรียกแท็กซี่ให้เราไหม ใช่กรุณาเข้ามาเรียกแท็กซี่กัน เพื่อให้สามารถไปรับเราที่โรงแรมได้ เอาล่ะฉันจะโทรคุณรู้ชื่อและที่อยู่ของร้านอาหารหรือไม่ ใช่มันเรียกว่าคาเฟ่อิตาเลียและตั้งอยู่ที่123เมนสตรีท เข้าใจแล้วฉันจะแจ้งให้บริการแท็กซี่ทราบจุดหมายปลายทาง ขอบคุณจอห์นฉันขอขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ ไม่มีปัญหาแอนนาฉันยินดีที่จะช่วยเป็นเรื่องดีเสมอที่จะมีแผนการขนส่งที่ราบรื่น แน่นอนมันทำให้ช่วงเย็นสนุกยิ่งขึ้น เมื่อเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโลจิสติก ฉันโทรมาแล้วและแท็กซี่จะมาที่นี่ในเวลาประมาณ10 นาที สมบูรณ์แบบนั่นทำให้เรามีเวลาเพียงพอที่จะรวบรวมสิ่งของของเรา และลงไปที่ล็อบบี้ เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการก่อนที่เราจะออกจากห้องของโรงแรม ความคิดที่ดีฉันจะหยิบกระเป๋าของฉัน และตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉันมีโทรศัพท์ติดตัวด้วย ฉันจะทำเช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งสำคัญเสมอที่จะต้องตรวจสอบอีกครั้งก่อนออกเดินทาง บริการแท็กซี่มักจะเชื่อถือได้แต่ควรเตรียมตัวให้พร้อม แน่นอนความปลอดภัยและความพร้อมเป็นกุญแจสำคัญเมื่อใช้บริการขนส่งใดฮ่าฮ่า ฉันดีใจที่เราตัดสินใจที่จะนั่งแท็กซี่ มันจะทำให้เย็นของเราสะดวกและปราศจากความเครียดมากขึ้น ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกแอนนามาลงไปที่ล็อบบี้และรอให้แท็กซี่มาถึง ฟังดูเหมือนเป็นแผนจอห์นขอขอบคุณอีกครั้งที่ดูแลการจัดรถแท็กซี่ ยินดีต้อนรับคุณแอนนาฉันยินดีที่จะช่วยมาทานตอนเย็นที่ร้านอาหารกันเถอะ ใช่เรามาเพลิดเพลินกับอาหารค่ำกันเธอขอบคุณจอห์นไปกันเถอะ ไปกันเถอะ บทที่ 8 ฉันมีอารมณ์ที่จะลองอาหารใหม่ สวัสดีแอนนาฉันมีอารมณ์ที่จะลองอาหารใหม่คุณมีข้อเสนอแนะหรือไม่
สวัสดีจอห์นแล้วสำรวจอาหารอินเดียละเป็นที่รู้จักในเรื่องรสชาติที่อุดมสมบูรณ์และอาหารหลากหลาย ฟังดูน่าสนใจฉันไม่เคยลองอาหารอินเดียมาก่อนอาหารยอดนิยมมีอะไรบ้าง มีตัวเลือกแสนอร่อยมากมายอาหารคลาสสิกอย่างหนึ่งคือไก่เนยซึ่งเป็นแกงไก่ครีมและมีกลิ่นหอมอีกทางเลือกยอดนิยมคือไก่ทิคามาซอลเลซึ่งมีซอสมะเขือเทศเปรี้ยวฟังดูอร่อยมีตัวเลือกมังสวิรัติหรือไม่ แน่นอนอาหารมังสวิรัติยอดนิยมอย่างหนึ่งคือพาลักเพเนอร์ซึ่งทำจากผักโขมและคอตเทจชีสอีกทางเลือกหนึ่งคืออลูโกบิซึ่งเป็นกะหล่ำดอกและแกงมันฝรั่ง ฉันไม่คุ้นเคยกับส่วนผสมเหล่านี้แต่ฟังดูน่าสนใจมีอาหารรสเผ็ดหรือไม่ ใช่อาหารอินเดียเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องเครื่องเทศหากคุณชอบอาหารรสเผ็ดคุณสามารถลองจานอย่างวินลูซึ่งเป็นแกงเผ็ดกับเนื้อหรือมันฝรั่งเพียงตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้แจ้งให้เซิร์ฟเวอร์ทราบถึงความชอบของเครื่องเทศของคุณฉันชอบอาหารรสเผ็ดดังนั้นวินเดลูฟังดูน่าตื่นเต้นมีเครื่องเคียงหรือขนมปังที่เข้ากันได้ดีกับอาหารอินเดียหรือไม่ แน่นอนเป็นขนมปังอินเดียยอดนิยมที่คุณสามารถใช้ตักแกงได้คุณยังสามารถลองข้าวบาสมาติที่มีกลิ่นหอมเป็นเครื่องเคียง ข้าวนานและบาสมาดฟังดูเหมือนกับเครื่องดื่มยอดเยี่ยมฉันรอคอยที่จะลองพวกเขา ฉันแน่ใจว่าคุณจะสนุกกับพวกเขาจอนอาหารอินเดียมีรสชาติและพื้นผิวที่หลากหลายให้สำรวจ ฟังดูเหมือนการผจญภัยการทำอาหารคุณรู้จักร้านอาหารอินเดียที่ดีในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ ใช่มีร้านอาหารอินเดียที่แนะนำอย่างยิ่งชื่อ Spice Delist ห่างจากที่นี่เพียงไม่กี่บล็อก นั่นสะดวกมุ่งหน้าไปที่นั่นและสัมผัสอาหารอินเดียด้วยกัน ฟังดูเหมือนเป็นแผนจรฉันตื่นเต้นที่จะแบ่งปันประสบการณ์การทำอาหารใหม่นี้กับคุณ ในทำนองเดียวกันแอนนาการลองอาหารใหม่เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นและอร่อยเสมอ ไปสนุกกับงานเลี้ยงอินเดียกันเถอะจรฉันแน่ใจว่ามันจะเป็นประสบการณ์การรับประทานอาหารที่น่าจดจำ แน่นอนแอนนาลองไปลิ้มรสชาติของอาหารอินเดียกันเถอะบทที่ 9 คุณใช้ Facebook หรือไม่ สวัสดีแอนนาคุณใช้ Facebook หรือไม่ สวัสดีจอนใช่ฉันอยู่บน Facebook เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเชื่อมต่อกับเพื่อนและครอบครัว นั่นเจ๋งฉันเพิ่งเข้าร่วม Facebook ด้วยเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นว่าทุกคนกำลังทำอะไร มันช่วยให้คุณอัปเดตชีวิตของผู้คนได้อย่างแน่นอนคุณเคยเชื่อมต่อกับเพื่อนหลายคนหรือไม่ ไม่มากแต่ฉันได้เพิ่มเพื่อน2-3คนจากวิทยาลัยแอปเพื่อนร่วมงานบางคนแล้วคุณล่ะ ฉันมีเพื่อนค่อนข้างไม่กี่คน Facebook เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นโพสต์และภาพถ่ายของพวกเขาเป็นครั้งคราว ฉันเห็นด้วยเป็นวิธีที่สะดวกในการติดต่อโดยเฉพาะกับเพื่อนที่อาศัยอยู่ห่างไกล แน่นอนนอกจากนี้ยังเป็นแพลตฟอร์มที่คุณสามารถค้นพบบทความที่น่าสนใจและเข้าร่วมกลุ่มตามความสนใจของคุณ นั่นเป็นความจริงฉันได้เข้าร่วมกลุ่ม2-3กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกของฉันและมันสนุกกับการโต้ตอบกับคนที่มีความคิดเหมือนกัน นั่นยอดเยี่ยมมาก มันอาจเป็นวิธีที่ดีในการเชื่อมต่อกับผู้ที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน
มีฟีเจอร์หรือกิจกรรมเฉพาะบางอย่างบน Facebook ที่คุณชื่นชอบหรือไม่ ฉันสนุกกับการเลื่อนฟีดข่าวและดูว่าเพื่อนของฉันกำลังทำอะไรฉันยังชอบแชร์การอัปเดตและรูปภาพของฉันเอง ฟังดูสนุกฉันยังคงสำรวจคุณสมบัติต่างๆของ Facebook แต่ฉันสนุกกับมันจนถึงตอนนี้ สละเวลาไปสำรวจจอมีคุณสมบัติและการตั้งค่ามากมายที่คุณสามารถปรับแต่งตามความต้องการของคุณ ขอบคุณแอนนาฉันจะทำอย่างนั้นแน่นอนอย่างไรก็ตามคุณมีเคล็ดลับหรือคำแนะนำในการใช้ Facebook อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ เคล็ดลับหนึ่งคือการตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณเพื่อควบคุมว่าใครสามารถดูโพสต์และข้อมูลส่วนบุคคลของคุณได้สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงสิ่งที่คุณแบ่งปันทางออนไลน์ นั่นเป็นคำแนะนำที่ดีความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยออนไลน์เป็นข้อควรพิจารณาที่สำคัญอย่างแน่นอน แน่นอนเป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะต้องระมัดระวังและตระหนักถึงข้อมูลที่คุณแบ่งปันบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นหากคุณมีคำถามใดๆหรือต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับสิ่งใดบน Facebook อย่าลังเลที่จะถามฉัน ฉันขอบคุณนั่นแอนนาฉันจะติดต่อกลับอย่างแน่นอนถ้าฉันต้องการความช่วยเหลือใดๆขอบคุณ ไม่มีปัญหาจอห์นเพลิดเพลินกับเวลาของคุณบน Facebook และสนุกกับการเชื่อมต่อกับเพื่อนฮ่าฮะบทที่ 10 คุณรู้หรือไม่ว่าแอปเปิลนั้นดีต่อสุขภาพของเรา แอนนาคุณรู้หรือไม่ว่าแอปเปิลนั้นดีต่อสุขภาพของเรา จริงเหรอฉันไม่รู้เรื่องนั้นอะไรทำให้แอปเปิลมีสุขภาพดี แอปเปิลเต็มไปด้วยไฟเบอร์วิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระพวกเขาสามารถช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเรา นั่นน่าประทับใจฉันคิดว่าแอปเปิลเป็นเพียงขนมแสนอร่อย พวกมันอร่อยจริงๆ แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายการกินแอปเปิลเป็นประจำสามารถนำไปสู่การดำเนินชีวิตที่มีสุขภาพดี นั่นเป็นเรื่องดีที่จะรู้ฉันจะเริ่มรวมแอปเปิลมากขึ้นในอาหารของฉันอย่างแน่นอน นั่นเป็นความคิดที่ดีแอนนาคุณสามารถเพลิดเพลินกับเป็นของว่างหรือเพิ่มลงในสลัดและสมูทตี้ มีแอปเปิลประเภทใดบ้างที่ถือว่าดีต่อสุขภาพหรือไม่ โดยทั่วไปแอปเปิลทุกพันธุ์มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นที่นิยมบางอย่างที่รู้จักกันดีในเรื่องประโยชน์ต่อสุขภาพได้แก่แกรนีสมิธและแอปเปิลพิงค์เลดี้ ฉันจะจำไว้ในใจเมื่อฉันซื้อแอปเปิลมันยอดเยี่ยมที่จะมีตัวเลือก แน่นอนและจำไว้ว่าการกินแอปเปิลทั้งหมดรวมถึงผิวหนังจะให้ประโยชน์ทางโภชนาการสูงสุด หมายเหตุฉันจะแน่ใจว่าจะกินผิวด้วยแอปเปิลมีประโยชน์ต่อสุขภาพอื่นๆ หรือไม่ ใช้แอปเปิลเป็นที่ทราบกันดีว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนอกจากนี้ยังสามารถช่วยในการจัดการน้ำหนักเนื่องจากมีปริมาณเส้นใยสูง นั่นยอดเยี่ยมมากดูเหมือนว่าแอปเปิลเป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดในตัวเอง พวกเขาก็เป็นอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังเป็นของว่างที่สะดวกและพกพาทำให้รวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของเราได้ง่าย ฉันตื่นเต้นที่จะเริ่มรวมแอปเปิลเข้ากับอาหารของฉันมากขึ้น ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลที่มีค่านี้จอห์น ยินดีต้อนรับคุณแอนนาฉันดีใจที่ฉันสามารถแบ่งปันประโยชน์ของแอปเปิลกับคุณได้มาทั้งคู่เพลิดเพลินกับประโยชน์ต่อสุขภาพของผลไม้ที่ยอดเยี่ยมนี้
แน่นอนจอห์นนี่คือวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพด้วยแอปเปิล ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นแอนนา